มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอน้องมดแดงค่ะวันนี้น้องมดแดงได้อาหารมา1 ชิ้นนะคะแล้วก็มีเพื่อนมาสมทบแต่น้องมดแดงเนี่ยจะเดินผ่านต้นหญ้าเนี่ยค่ะพอดีต้นหญ้าขวางอยู่ไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะมาให้กำลังใจน้องกันว่าลุ้นกันซิว่าน้องมดแดงจะผ่านต้นหญ้านี้ไม่ได้ไหมเพื่อนคนอื่นเดินผ่านได้หมดเลยโอ๊ยฉันเดินข้ามไม่ได้มันติดน่ะทำไงจะได้ไหมเนี่ยทำไมมันขวางอยู่อย่างเงี้ยคนอื่นก็เดิน